ตอนนี้คริสตจักร Heart of God เราเป็นคริสตจักรอนุชนเรามีสมาชิกอนุชนหลายพันคนแต่มีสมาชิกที่เป็นผู้ใหญ่แค่ไม่กี่ร้อยรายดังนั้นที่จริงแล้วเรากำลังอยู่ในจุดที่เสียเปรียบต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อที่จะมีประสบการณ์ในพลังของคริสตจักรที่มี3รุ่นนะครับแต่พวกคุณส่วนใหญ่มีคน3รุ่นอยู่แล้วในคริสตจักรของคุณดังนั้นผมอยากให้คุณได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงแก่ผมแล้วคุณจะเพิ่มประสิทธิภาพคริสตจักรของคุณและจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากคนทั้ง3รุ่นได้อย่างไรเอาละครับในสุภาษิตบทที่20ข้อ29บทที่20ข้อ29อธิบายถึงพลังของคริสตจักรที่มี3รุ่นพระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าศักดิ์ศรีของคนหนุ่มคือกำลังของเขาแต่ความภูมิฐานของคนแก่นั่นก็คือผมที่งอกและฉบับแปล The Passion Translation อีกฉบับหนึ่งบอกว่าเราชื่นชมคนหนุ่มในกำลังและความงดงามของพวกเขาแต่ศักดิ์ศรีของคนชราอยู่ในสติปัญญาของพวกเขานะครับเมื่อดูแผนภูมิอันนี้แล้วมีคนทั้งหมด3ช่วงวัยด้วยกันให้เราพูดถึงกลุ่มอนุชนก่อนนะครับพวกอนุชนไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีสติปัญญาและมีความสามารถมากนักผมมีประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องนี้จากการทำงานคริสตจักรอนุชนแต่พวกอนุชนมีเวลาและพลังงานที่เยอะมากจากนั้นคนวัยกลางคนพวกเขาหาเงินได้แล้วพวกเขาฉลาดมีประสิทธิภาพแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับหรือเรี่ยวแรงมากเท่าไหร่นักแม้ว่ายังไม่แก่พลังงานทั้งหมดที่มีถูกใช้ไปกับการเลี้ยงลูกและอาชีพการงานและเราก็มีกลุ่มคนสูงอายุสำหรับคนสูงอายุพวกเขามีเวลาเหลือเฟือแต่ไม่มีเรี่ยวแรงและแม้แต่เรื่องเงินทองขึ้นอยู่กับว่าวางแผนเกษียณอายุไว้ดีมากแค่ไหนแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนสูงอายุมีประสบการณ์และมีปัญญามากรวมถึงสายสัมพันธ์กับผู้คนอีกด้วยให้เรามาประยุกต์ใช้สิ่งนี้กันนะครับกับคริสตจักรของเราในฐานะคริสตจักรถ้าเรามีคนแต่ช่วงวัยเดียวเท่านั้นเราก็จะยังมีจุดอ่อนเหมือนกับคริสตจักร Heart of God ใน20ปีแรกนะครับเรามีเงินไม่มากนักและมีผู้ใหญ่อยู่เพียงไม่กี่คนที่จะเป็นผู้นำที่มีปัญญาและมีความสามารถและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงยากที่จะสร้างคริสตจักรอนุชนบางคริสตจักรก็เต็มไปด้วยคนวัยกลางคนและครอบครัวที่เพิ่งจะเริ่มต้นพวกเขาไม่มีเวลานั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่มีอาสาสมัครและไม่มีคนร่วมรับใช้อีกด้านหนึ่งบางคริสตจักรก็เต็มไปด้วยสมาชิกสูงอายุพวกเขาอาจมีเวลาแต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงกำลังนะครับดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้มาร่วมรับใช้คริสตจักรเหล่านี้มีสมาชิกที่มีสายสัมพันธ์ชั้นเลิศมีปัญญาเต็มไปด้วยประสบการณ์ให้แนวคิดและคำชี้แนะได้มากมายแต่น่าเสียดายพวกเขาไม่มีคนหนุ่มสาวที่จะมาทำให้ความคิดของพวกเขาสำเร็จและนำวิธีการของพวกเขาไปใช้ในการแก้ปัญหาดังนั้นโอเคคุณพร้อมที่จะก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไหมให้ผมทำให้คุณเห็นพลังของคริสตจักรที่มี3รุ่นนะครับถ้าคุณมีคน3รุ่นที่แข็งแกร่งและอุทิศตัวเพื่อที่จะสร้างคริสตจักรฟังนะครับจุดอ่อนของคนแต่ละรุ่นจะถูกชดเชยเป็น2เท่าด้วยกันโดยคนอีก2รุ่นที่เหลือคุณเห็นไหมครับว่าคนทั้ง3กลุ่มจะช่วยชดเชยจุดอ่อนของคนอีกกลุ่มหนึ่งได้และขอให้ดูจุดที่แข็งของพวกเขาจุดแข็งของคนอีก2กลุ่มจะชดเชยเป็น2เท่าจุดอ่อนของกลุ่มอื่นตอนนี้ให้เรามาดูเรื่องเวลากันนะครับในส่วนของเวลาคนวัยกลางคนอาจไม่มีเวลาแต่ว่าจะถูกชดเชยเป็น2เท่าด้วยกลุ่มอนุชนกับกลุ่มผู้สูงอายุคนมีครอบครัวไม่สามารถร่วมอาสาได้มากนักแต่คุณสามารถขับเคลื่อนกลุ่มอนุชนให้รับใช้ได้นั่นเป็นเหตุผลที่คริสตจักร Heart of God ไม่เคยขาดคนร่วมรับใช้เมื่อเราจัดการประชุมเราต้องการอาสาสมัครเพียงแค่500คนแต่อนุชนนับพันคนลงชื่อร่วมเป็นอาสาสมัครเรายังขับเคลื่อนผู้ปกครองที่มีลูกซึ่งดูแลตัวเองได้แล้วเพราะพวกเขายังคงมีโอกาสร่วมรับใช้ได้ดังนั้นจุดแข็งของอนุชนกับผู้สูงอายุก็จะชดเชยเป็น2เท่าด้วยกันนะครับจุดอ่อนของคนวัยกลางคนและคนมีครอบครัว
ให้เราพูดถึงด้านการเงินบ้างในคริสตจักร Heart of God ในยุคเริ่มแรกของคริสตจักรอนุชนอาจารย์ลียาและผมรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนผู้ปกครองของวัยรุ่น10 คนอาจารย์ลียาไม่เพียงแต่ไม่รับเงินเดือนแต่ว่ายังออกเงินค่ารถตู้เพื่อจะรับเด็กๆมาคริสตจักรโดยใช้เงินเก็บของเธอแต่เมื่อเป็นคริสตจักรที่มี3 รุ่นปัญหาด้านการเงินก็หมดไปด้วยคน2 กลุ่มวัยนะครับคุณพอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับให้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องพลังกันสำหรับอนุชนพวกเขาเต็มไปด้วยพลังคุณสามารถเห็นพลังของพวกเขาได้ในช่วงการนมัสการของเราในบรรยากาศการนมัสการของเรานั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะมีคนหนุ่มสาวในการประชุมนมัสการของคริสตจักรพวกเขานำเอาพลังและชีวิตชีวามาสู่การประชุมนมัสการของคุณและสิ่งสุดท้ายสติปัญญาและความสามารถในขณะที่อนุชนจะมีจุดอ่อนในด้านเหล่านี้ซึ่งบรรดามืออาชีพในคริสตจักรของคุณสามารถจะร่วมรับใช้ในด้านเหล่านี้อย่างเช่นด้านการเงินเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการบริหารและแม้ว่าพวกเขาไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้พวกเขาสามารถใช้โปรแกรม Zoom เข้ามาและร่วมรับใช้จากที่บ้านได้คุณจึงมีจุดแข็งครบทุกด้านนั่นคือพลังของคริสตจักรที่มี3 รุ่นนะครับจุดอ่อนของแต่ละรุ่นจะถูกชดเชยเป็น2 เท่าโดยคนอีก2 รุ่นที่เหลือและนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงอยากจะให้เกิดขึ้นคน3 รุ่นจะชดเชยจุดอ่อนของแต่ละรุ่นได้และยังทำให้แต่ละรุ่นสามารถที่จะฉายแสงให้คนแต่ละช่วงวัยสามารถจะเฉิดฉายด้วยจุดแข็งของพวกเขาคน3 รุ่นยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของคนรุ่นอื่นๆและเป็นกำลังเสริมให้แก่กันและกัน